ส่วนเนื้อให้บ้านแบบนี้เทริหมายถึงเงาเอาครับสุดท้ายไข่ออนเซ็นはい、こんにちは。สวัสดีครับผมเชฟโชครับ นกโกะค่ะ วันนี้มีคนรีเควสต์มาให้ตั้งไก่เทริยากิครับ ค่ะ แล้วก่อนที่จะไปทำนะคะ รบกวนทุกคนกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ โอเคไปทำงานเลย เย้ อันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะครับสะโพกไก่ต้นหอม1分น้ำซุปだしเป็ดลิ้นให้ไทยวิดีโอครับ醤油酒みりんน้ำตาลครับเตรียมสะโพกไก่ครับวิธีเตรียมแบบละเอียดอยู่ในคลิป親子丼เป็ดลิ้นให้ครับสุดท้ายใช้มีดหรือส้อมโจลือเพื่อไม่ให้น้ำหดเกินไปครับส่วนเนื้อให้บ้านแบบนี้ทัดเองแข็งๆทำง่ายขึ้นครับโรยเกลือบางๆทั้งสองด้านเพื่อเอาน้ำส่วนเกินและกลิ่นขาวออกวางไว้10 นาทีครับต้นหอม1分ลอกเปลือกนอกสุดออกหั่นทำชอบครับไม่ใส่ก็ได้ครับทำซอสเทริยากิกันครับน้ำซุปだし醤油酒みりんใส่แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งเก็บไว้ก่อนน้ำตาลคนให้น้ำตาลละลายทั้งหมดละลายยากใช้เวลานิดหนึ่งครับ
10 นาทีแล้วครับ มีน้ำออกมากลิ่นข้าวก็ออกมากับน้ำครับซับน้ำแล้วเอาด้านหนังวางลงบนกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันครับเอาหอยครึ่งแบบนี้ตั้งไฟกลางอ่อนย่างแบบนี้จะสุกเร็วแล้วเนื้อก็นุ่มด้วยครับพอเริ่มมีเสียงชาให้กดแบบนี้1-2 นาทีไม่ให้น้ำให้เยอะพอสุกประมาณนี้แล้ววางต้นหอมลงไปพริกโอยอันนี้ลวกสุกแล้วเอาโฟยออกย่างให้แห้งขึ้นอีกหน่อยต้นหอมสีสวยแล้วพริกพริกไก่ต้นหอมสีสวยสองด้านแล้วเอาขึ้นครับไก่โพสีจานๆประมาณนี้ปิดไฟเอาขึ้นบนใส่ซอสเทริยากิลงไปตั้งไฟแดงพอเดือดคงขึ้นนิดหน่อยเอาไก่วางเอาด้านหนังขึ้นครับใช้ช้อนราดซอสแบบนี้เรื่อยๆเคี่ยวจนซอสข้นครับพอข้นประมาณนี้แล้วสุดท้ายใช้มีดินที่เหลือเพิ่มความเงา
โพซอสเหนียวสีสวยเงาแล้วเอาขึ้นครับเทริยากิเทริหมายถึงเงาเอาครับหั่นไก่พระกลมแบบนี้ไม่ให้น้ำหลุดครับจัดจานกันครับใส่ผักสีเขียวเพิ่มสีสันสวยงามสุดท้ายราดซอสอีกรอบครับทำแบบนี้ก็ได้แต่วันนี้ผมจะทำเป็นข้าวหน้าไก่เทริยากิครับโรยสาหร่ายฝอยสุดท้ายไข่ออนเซ็นราดซอสไก่เทริยากิได้แล้วครับ อืม はいกินเลย いただきます。はいうんน่ากินขอกินข้าวนะ ご飯が美味しいのかおいしいご飯と鶏も อร่อยอ่ะจะรสชาติกลมกล่อมกำลังดีนะ เค็มหวานแล้วก็มีความหอมกลิ่นโชยุนะคะ หอมแบบไม่รู้ว่าหอมอะไร แต่ว่ามันหอมอ่ะหอมกลิ่นโชยุอร่อยกำลังดี ไม่เหมือนตามร้านที่เขาขายทั่วไปอ่ะเนาะตามร้านทั่วไปที่มันเป็นซอสสำเร็จมันจะหวานอย่างเดียว แต่ว่าอันนี้มีความเค็มความหวานความหอมรสชาติกลมกล่อมอร่อย ยิ่งทานกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันดีมากเลยค่ะ โอเคทุกคนลองทำดูนะครับแล้วก็อยากให้ทำเมนูอะไรรีเควสต์ได้ครับ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้เชฟโชว์ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ ค่ะ ありがとうございましたバイバบ๊ายบา イ